ยายขำกับตามั่นสองผัวเมียที่อยู่กินกันมานานทั้งสองมีลูกด้วยกัน3 คนแต่ทั้ง3 คนก็แต่งงานและแยกย้ายกันไปอยู่ที่อื่นจนหมดไม่นานนักลูกชายคนเล็กของทั้งคู่ที่เป็นคนไม่เอาไหนก็หอบลูกวัยกำลังกินกำลังนอน3 คนกลับมาขออาศัยอยู่กับพ่อแม่เวลาผ่านไปสักพักลูกชายคนนี้ก็หนีออกจากบ้านไปทิ้งให้ยายขำกับตามั่นเลี้ยงดูหลานทั้ง3 คนด้วยความยากลำบากด้วยความที่ทั้งคู่มีอายุมากแล้วเรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมีจะไปหารับจ้างที่ไหนก็ไม่สะดวกทั้งสองจึงอาศัยเก็บผักริมน้ำหาปลาและช้อนกุ้งในแม่น้ำมาเป็นอาหารและถ้าวันไหนสามารถตกปลาหรือช้อนกุ้งได้มากก็จะนำไปขายเพื่อเก็บเงินเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินแต่ก็ยากเต็มทีที่จะมีเงินเหลือมากเพราะพอเก็บเงินได้นิดหน่อยก็มีเหตุต้องใช้จ่ายด้วยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของหลานยังดีที่ทั้งสองมีผืนนาเล็กๆเอาไว้ปลูกข้าวกินเองไม่อย่างนั้นทั้ง5 ชีวิตก็คงจะลำบากมากกว่านี้วันหนึ่งยายขำลงเรือเพื่อออกไปหาช้อนกุ้งตามแพผักบุ้งที่ริมแม่น้ำทว่าในบริเวณที่แกเคยไปช้อนกุ้งอยู่เป็นประจำนั้นวันนี้แกช้อนกุ้งไม่ได้เลยสักตัวถึงแม้จะลงไปช้อนตั้งแต่เช้าจนสายแต่ก็ยังไม่ได้กุ้งเลยยายขำเริ่มเป็นกังวลเพราะกลัวว่าวันนี้จะไม่มีกับข้าวให้หลานกินในตอนที่หลานกลับมาจากโรงเรียนวัดใกล้บ้านสุดท้ายเมื่อไม่มีทางเลือกยายขำจึงขึ้นเรือแล้วพายเรือไปยังปากคลองแห่งหนึ่งซึ่งเป็นคลองที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีจระเข้ใหญ่อาศัยอยู่ในคลองแห่งนั้นไม่มีใครกล้ามาทอดแหหาปลาหรือหาช้อนกุ้งที่ในคลองแห่งนี้แม้จะเป็นคลองที่ไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่ทั้ง2 ฝั่งทว่าน่าแปลกที่ในคลองไม่ได้รกเรื้อไปด้วยวัชพืชแต่อย่างใดแต่คลองดูโล่งเตียนเหมือนมีคนพายเรือไปมาอยู่เป็นประจำต้นไม้2 ฝั่งคลองก็ยืนต้นสูงใหญ่ขึ้นไปด้านบนจนแทบจะไม่มีแสงแดดลอดผ่านทำให้มีกลิ่นอายความเย็นแผ่ออกมาจากคลองแห่งนั้นยายขำยกมือขึ้นลูบแขนด้วยความหนาวเพราะนางลงไปแช่น้ำเพื่อช้อนกุ้งตั้งแต่เช้ารวมถึงบรรยากาศอันชวนให้หวาดหวั่นในคลองแห่งนี้ด้วยแต่เมื่อมีปากท้องของหลานมาเป็นตัวกำหนดทำให้ยายขำไม่มีทางเลือกนางจึงยกมือขึ้นพนมท่วมหัวเจ้าพระคุณเจ้าที่เจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาลูกมาดีนะเจ้าคะขอมาหาปลาหากุ้งเอาไปเลี้ยงหลานถ้าลูกไม่มาเท่านี้หลานก็คงจะอดตายอย่าถือโทษโกรธเคืองลูกเลยนะเจ้าคะยายขำเอ่ยขึ้นในขณะที่พนมมือท่วมหัวแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่กล้าพายเรือเข้าไปในคลองลึกมากนักนางจอดเรืออยู่ที่เพียงปากคลองเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นเมื่อหย่อนตัวลงไปในน้ำที่บริเวณปากคลองก็ยังรู้สึกได้ถึงความเย็นวาบจนตัวสั่นยายขำลงน้ำไปแล้วอยู่ริมตลิ่งที่มีน้ำท่วมเพียงอกจากนั้นก็หยิบสวิงในเรือมาเริ่มช้อนกุ้งใต้แพผักบุ้งและใต้กอผักตบเพียงแค่ช้อนครั้งแรกนางก็ได้กุ้งฝอยเป็นจำนวนมากด้วยความดีใจนางจึงเดินลัดเลาะริมตลิ่งช้อนกุ้งไปเรื่อยๆพร้อมกับลากเรือไปกับนางด้วยพอช้อนได้ก็เทกุ้งฝอยลงกะละมังที่วางอยู่บนเรือจนกระทั่งเดินเลาะมาถึงในคลองและตอนที่กำลังจะช้อนกุ้งอยู่นั่นเองนางก็รู้สึกว่าท่อนไม้ใหญ่ใต้น้ำที่นางยืนอยู่นั้นมันขยับเลื่อนได้ใจของยายขำเหมือนตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่มเพราะเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดกันมานักต่อนักว่าขอนไม้เลื่อนได้ก็คือจระเข้นั่นเองนางนึกถึงคำของพ่อแม่แล้วก็เอ่ยปากออกมาเอ๊ะทำไมขอนไม้มันถึงเลื่อนได้นะหรือว่าน้ำจะไหลแรงพอพูดอย่างนี้ขอนที่นางเหยียบอยู่ใต้น้ำก็หยุดเลื่อนส่วนยายขำก็รีบปีนขึ้นเรือทันทีแล้วยกมือขึ้นท่วมหัวลูกขอโทษนะเจ้าคะที่เข้ามาหากุ้งถึงในคลองอย่าโกรธเคืองลูกเลยนะเจ้าคะ
จากนั้นนางก็รีบพายเรือกลับบ้านทันทีพร้อมกับกุ้งฝอยเต็มกะละมังเมื่อกลับถึงบ้านหน้าตาของนางก็ยังตื่นตกใจไม่หายจนตามั่นที่กลับมาจากทำนายังต้องเอ่ยถามยายขำจึงเล่าให้ฟังทั้งสองคนยกมือขึ้นเอ่ยขอบคุณจระเข้เจ้าที่ในคลองนั้นที่ไม่ได้ทำอันตรายยายขำไปมากกว่าขยับตัวเคลื่อนไหวจากนั้นทั้งคู่ก็ช่วยกันเลือกเศษผงออกจากกุ้งฝอยแล้วนำกุ้งมาทำอาหารเย็นกับแบ่งไว้ทำกะปิแล้วก็นำที่เหลือไปเร่ขายส่วนหนึ่งก็ทำกับข้าวเอาไว้ใส่บาตรพระในตอนเช้าและไม่ลืมที่จะแบ่งบุญให้กับจระเข้ในคลองแห่งนั้นด้วยหลังจากเจอเหตุการณ์ขอเลื่อนในวันนั้นยายขำก็ไม่ได้ไปหากุ้งแถวคลองแห่งนั้นอีกเพราะถึงแม้จะได้กุ้งมากกว่าที่อื่นหลายเท่าแต่ความหวาดกลัวที่มีต่อจระเข้ก็มีมากกว่าความอยากได้นางจึงไปหากุ้งที่อื่นแทนทว่าวันหนึ่งหลานก็เกิดป่วยหนักจนต้องพาไปโรงหมอแต่นางไม่มีเงินเลยสักบาทจึงจำใจต้องไปที่คลองแห่งนั้นอีกครั้งหวังจะช้อนกุ้งเพื่อนำไปขายเมื่อไปถึงคลองนางก็ยกมือขึ้นไหว้เหมือนเดิมแล้วลงไปในน้ำเพื่อช้อนกุ้งเพียงแค่ช้อนไปสวิงแรกนางก็ได้กุ้งมาเป็นจำนวนมากทั้งยังมีสิ่งแปลกปลอมปะปนมาที่ก้นสวิงด้วยเมื่อนางคุ้ยกุ้งออกเพื่อไปดูที่ก้นสวิงก็เห็นว่าเป็นสร้อยคอทองคำเส้นโตถึง3 เส้นที่เปื้อนดินโคลนเหมือนจมอยู่ใต้น้ำมาเป็นเวลานานแล้วและยังมีแหวนทองคำอีก2-3 วงยายขำดีใจมากที่จะมีเงินพาหลานไปหาหมอแล้วนางเลยรีบขึ้นเรือและยกมือไหว้ขอบคุณจระเข้เจ้าที่ในคลองแห่งนี้ที่ช่วยชีวิตหลานของนางเอาไว้ด้วยการให้นางเจอสร้อยคอทองคำและแหวนจากนั้นนางก็รีบกลับบ้านนำแหวน1 วงไปขายได้เงินมาเป็นจำนวนไม่น้อยและได้พาหลานไปหาหมอส่วนสร้อยและแหวนที่เหลือนางก็เก็บเอาไว้อย่างดีหลังจากนั้นนางก็ไม่ได้ไปช้อนกุ้งที่คลองแห่งนั้นอีกทว่ากลางดึกคืนหนึ่งนางกลับฝันเห็นชายชราที่มีผมขาวโพลนหนวดและเคราสีขาวยาวเฟิร์มชายชราคนนั้นเดินยิ้มเข้ามาหานางท่านเป็นใครหรือเจ้าคะยายขำถามไปอย่างนั้นแล้วอีกฝ่ายก็ตอบกลับมาเจ้ารู้อยู่แล้วว่าข้าเป็นใครที่ข้ามาหาเจ้าก็เพื่อจะมาบอกว่าข้าจะไปแล้วท่านอยากจะให้ฉันทำอะไรหรือเจ้าคะไปช่วยสร้างศาลให้ข้าหน่อยในคลองที่เจ้าเข้าไปหากุ้งนั่นแหละพอได้ยินอย่างนั้นยายขำก็รู้แล้วว่าชายชราคนนี้ก็คือจระเข้เจ้าที่อยู่ในคลองแห่งนั้นนั่นเองนางจึงรีบก้มลงกราบขอบคุณทันทีเพราะเขาทำให้นางได้ของมีค่าจากในคลองนั้นทำให้มีกินมีใช้ไม่อดอยากเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วได้เจ้าค่ะฉันจะไปสร้างศาลให้ขอบคุณท่านมากนะเจ้าค่ะที่ช่วยให้ฉันกับหลานๆไม่ต้องอดมื้อกินมื้ออีกแล้วชายชราพยักหน้าแล้วยิ้มให้อีกครั้งก่อนจะเดินหายไปในหมอกควันในฝันนั้นยายขำก้มลงกราบขอบคุณชายชราหลายต่อหลายครั้งเพราะสำนึกในบุญคุณที่อีกฝ่ายช่วยเหลือนางและครอบครัวเอาไว้อย่างมากอีกทั้งยังตั้งใจมั่นว่าจะทำตามที่ชายชราร้องขอด้วยพอรุ่งเช้ายายขำก็รีบตื่นมาทำกับข้าวใส่บาตรและกรวดน้ำไปให้ชายชราในฝันจากนั้นก็เล่าเรื่องให้ตามั่นฟังแล้วทั้งสองก็พายเรือไปที่คลองน้ำในคลองยังคงนิ่งสงบและบรรยากาศก็ยังคงเย็นเฉียบแต่วันนี้ทั้งสองคนไม่มีความหวาดกลัวอีกแล้วเมื่อไปถึงคลองยายขำกับตามั่นก็พากันลงน้ำแล้วช่วยกันใช้สวิงช้อนลงไปใต้น้ำทั้ง2 ช้อนลงไปไม่กี่ครั้งก็ได้พบกับสิ่งที่ต้องการนั่นคือหัวกะโหลกของจระเข้เจอแล้วข้าเจอแล้วยายขำร้องบอกด้วยความดีใจจากนั้นก็พากันขึ้นเรือโดยมีหัวกะโหลกจระเข้ไปด้วยแล้วก็พากันกลับไปที่บ้านเมื่อมาถึงบ้านยายขำก็ให้ตามั่นนำแหวนอีกวงไปขายเพื่อ
พื่อที่จะได้มีเงินมาจ้างคนให้ทำศาลแต่พอไปเอ่ยปากว่าจ้างกับช่างคนใดก็เป็นต้องปฏิเสธไปทุกคนเมื่อรู้ว่าจะต้องไปสร้างศาลที่ไหนจนกระทั่งถึงช่างคนสุดท้ายทั้งตามั่นและยายขำต่างก็รับประกันเป็นมั่นเหมาะว่าจะไม่มีอันตรายใดๆอย่างเด็ดขาดหากช่างต้องเข้าไปในคลองแห่งนั้นอีกทั้งยังจ่ายค่าจ้างมากกว่าจำนวนที่ควรจะได้สุดท้ายช่างจึงยอมรับงานแล้วก็พาคนงานขนอุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาสร้างศาลให้ตามที่ได้ว่าจ้างกันไว้เมื่อสร้างศาลเสร็จตามั่นกับยายขำก็นำหัวกะโหลกมาตั้งไว้ในศาลและตั้งข้าวของเส้นไหว้อย่างดีโดยจะนำของไหว้มาเปลี่ยนให้ในทุกวันพระไม่นานนักพอมีข่าวแพร่ออกไปว่าในคลองที่ทุกคนเคยหวาดกลัวนั้นมีศาลจระเข้เจ้าที่ตั้งอยู่ก็เริ่มมีคนพายเรือเข้ามากราบไหว้และขอโชคขอลาภกับศาลจระเข้แห่งนั้นซึ่งก็มีไม่น้อยเลยที่ได้โชคลาภถูกหวยรวยเบอร์ทำให้คลองแห่งนั้นไม่เงียบเหงาวังเวงน่ากลัวอีกต่อไปแล้วส่วนยายขำกับตามั่นก็สำนึกในบุญคุณของจระเข้เจ้าที่ทำให้ทั้งสองและหลานอีก3 คนมีอยู่มีกินจึงหมั่นมาดูแลทำความสะอาดและเปลี่ยนของเส้นไหว้อย่างสม่ำเสมอแม้กระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปทั้ง2 คนก็ได้จากไปแต่หลานๆที่เติบโตแล้วก็ยังยึดถือปฏิบัติตามที่ตากับยายสั่งเอาไว้มิได้เปลี่ยนและยังคงมีคนแวะเวียนมากราบไหว้ที่ศาลเพื่อขอโชคขอลาภอยู่เสมอ